ดึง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 เนี่ยฟังอินโทรแล้วเปลี่ยนเพลงเลยก็ได้ไม่เป็นไรผมชอบอินโทรมากที่สุด โหเพลงนี้มึนสุดเลยฮะเป็นเพลงที่แบบนี่มันคือสลัมแมชชีนเหรอก็จัดหนักๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อส่วนไม่ชีมันไม่ใช่แค่จะครีเอทหรือจะเลอะเทอะนะรีเซ็ตโลกโห มันคืออะไรวะโฟร์ธคายหรือชื่อไทยคือดาวเคลื่อนดาราคอยก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ปลดปล่อยที่สุดของวงโหเพลงอะไรวะคือเอางี้เลยผมเอาเงี้ยคอนเซ็ปต์ของผมอะเฮ้ยเพลงอะไรวะฟังยากฟังง่ายไม่รู้แต่ว่าอยากให้มันฟังแล้วมันสะใจถ้าความรู้สึกแรกคือสะใจเปิดมาถึงก็คือก็ตีหัวเลยนะก็จัดหนักๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่ออะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยเป็นเอกฉันท์ทุกคนรู้สึกเหมือนกันแน่โอ้ย Enemy มันเป็นเพลงที่ผมชอบดนตรีแนว EDM แล้วผมก็ไม่ชอบท่อนฮุกผมไม่ชอบได้ในเพลงทุกคนต้องมานั่งรอท่อนฮุกอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าก็ท่อนฮุกก็เป็น EDM ที่ผมชอบเลยละกันง่ายๆโอ้ทำไมเราผสมความเป็นล็อกกับกลิ่นดนตรีที่เป็นเหมือนมีกรุ๊ปบางอย่างที่มันเป็นเพลงเป็นลำเข้าไปแล้วแบบเท่จังวะดนตรีมันหนักมากเพราะฉะนั้นเลยอยากพูดถึงการต่อสู้กับความเลวของตัวเองอ่ะถ้าทุกคนเอาชนะมันได้โลกนี้ก็จะมีแต่คนดีอะไรเงี้ยเพลงนี้มึนสุดเลยฮะเป็นเพลงที่แบบนี่มันคือสลัมแมชชีนเหรออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Who Are You เพลงนี้เป็นเพลงที่ท่อนดนตรีเท่มากๆอ่ะเคยคิดว่าแบบเราทำเวอร์ชันไทยเพลงนี้ดีอะไรเงี้ยผมอยากทำเพลงที่มีความสดใสแล้วก็ความดาร์กอยู่ในเพลงเดียวกันแต่ว่าเราเด็ก 90 นะเนาะเราก็ชอบแบบบอยแบนด์ผสมกับฮิปฮอปลึกๆดาร์กๆหน่อยก็เลยเป็น Who Are You ไม่รู้ตัวเองเป็นคนแนวไหนนี่แหละเหมือนเพลงทั่วโลกมันก็มีปัญหาหมดไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมมันไม่มีประเทศไหนรอดพ้นเลยอ่ะอันนี้คือก่อนโควิดด้วยซ้ำนะ ก็เลยรู้สึกว่าหรือมันต้องการพลังวิเศษอะไรบางอย่างวะที่เหมือนกับถุงมือธานอสที่มันแบบดีดปึ้งแล้วแบบรีเซ็ตโลกเป็นเพลงที่คนชอบเยอะฮะเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าเป็นซอฟต์แมชชีนสูงในเรื่องของการเพอร์ฟอร์มในเรื่องของการที่เรานึกถึงตอนที่ซอฟต์แมชชีนเล่นสดเป็นยังไงนี่แหละเอาความรู้สึกนั้นกลับมายัดในเพลงนี้ใหม่กำลังนั่งไลฟ์อยู่กับแฟนคลับแล้วคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลองทำเพลงให้ดูพี่ทำเพลงเร็วนะพี่ไม่ได้ค่อยคิดเยอะหรอก ก็เลยทำกลองใส่คอร์ดใส่เมโลดี้ก็เสร็จเลยเมจิกวันนั้นตั้งแต่อินโทรจนถึงคอรัสแรกอะไรเงี้ยได้เลยแต่เสียดายไม่ได้อัดคลิปนี้ไว้แฟนคลับดูอยู่แร็กมูนโตนี่เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มนี้แหละในส่วนตัวของผมนะครับเหมือนอยู่ในมนต์ดำอะไรสักอย่างไม่รู้อะแต่ว่าผมนำเสนอเบสมากดึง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 เนี่ยเพลงนี้ลิฟคือเบสคือเพลงนี้พูดว่ามีวันหนึ่งที่ทุกคนขอพรกับพระจันทร์แล้วพรทุกข้อที่ทุกคนบนโลกใบนี้ขอเนี่ยเป็นจริงหมดแล้วเรามาดูกันว่าโลกมันจะวุ่นวายแค่ไหนถ้าทุกคนสมหวังขอพรได้สมหวังลึกลับดีผมว่าเพลงนี้ดูแบบฮะอะไรวะมีอะไรกว่าอะไรเงี้ยสำหรับผมมันคือคำว่าแบบเฟี้ยวๆอ่ะจิ้วๆ พุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย You Are the One เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังมันๆนะครับก็เป็นเพลงที่ผมกับพี่วิทย์ทำดนตรีได้กันขึ้นมาก็คุยกันว่าเฮ้ยเราเป็นนักดนตรีเราต้องโชว์ความมีแบบเขาเรียกว่ามีความยูนิซันกันหรือมีความเป็นวงล็อกแอนด์โรมีสัดส่วนลำบากให้แฟนเพลงเห็นหน่อยว่าสำหรับไม่ชีมันไม่ใช่แค่จะครีเอทหรือจะเลอะเทอะนะมันก็เป็นนักดนตรีมีการนับท่อนนัดห้องสัดส่วนของเพลงมีลิฟกีตาร์มันเป็นการไว้ลายว่าพี่ยังเป็นวงล็อกอยู่นะมันดูเป็นสุภาพบุรุษสุดในอัลบั้มละกันฟังอินโทรแล้วเปลี่ยนเพลงเลยก็ได้ไม่เป็นไรผมชอบอินโทรมากที่สุด คือตอนแรกเนี่ยแก๊กเขามาถึงเนี่ยเขามีชื่อเพลงเลย 75% ซึ่งผมก็คือแบบว่ามันคืออะไรวะ
75%เป็นที่สุดของแก๊กมา10 ปีที่แล้วครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับสไตล์ของเพลงด้วยซ้ำมันไม่ได้บอกอะไรไว้เลยอะไรเงี้ยแต่ผมก็สนุกกับการทำงานกับแก๊กกับพิวิทย์ก็คือมีสิ่งนี้แหละเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรก็ได้ที่มันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ เป็นแบบว่าอัดกีตาร์ริทึมเทคเดียวแล้วใช้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าพยายามจะเล่นไปกับมันฟังแล้วแบบไปกับมันให้ได้แล้วสิ่งที่บันทึกในเพลงคือสิ่งนั้นอยู่ตอนเนี้ย Blue Sky เพลงนี้ชอบเอามาเล่นสดเพราะว่ามันมากเลย เอาไปเล่นสดบ่อยด้วยโดยที่ยังไม่ได้ปล่อยแล้วก็คนไม่รู้เนื้อไม่เป็นไรแต่ว่าเต้นกันยับเหมือนกันสนุกดี มันแบบพอมาเล่นด้วยกันแล้วคือแบบมันตอบโจทย์บอกไม่ถูก แต่ว่าบูสกายความเจ๋งคือตอนอัดผมบอกกับคือคนอัดเป็นคนออสเตรเลียนะครับเป็นมือกลองที่มีฝีมือมากเลยเขาก็มาถามว่าอยากได้แบบไหนกลองเพลงเนี้ยผมก็บอกว่าเอาแบบที่ใครก็แกะตามไม่ได้ คอนเซปต์ของเพลง Bangkok กับเปลือกก็คือเราตั้งใจที่จะตั้งเอาชื่อเมืองหลวงของประเทศไทยมาตั้งเป็นชื่อเพลงเอามาเป็นซิมโบลิกและชื่อไทยก็เป็นชื่อเปลือกก็เหมือนกับเป็นชื่อที่มันเล่าประมาณหนึ่งเลยแหละว่าเพลงนี้มันพูดถึงอะไรผมว่าเพลงนี้มีความเป็นเฟิร์สอยู่สูงนะครับมีความดาร์กแต่ว่ามีความโรแมนติกในสิ่งที่ตัวเฟิร์สเป็นแล้วก็จังหวะกลองเป็นสิ่งที่เฟิร์สครีเอทมา develop ต่อมาจากเพลงค้นเหมือนกันในเรื่องของสไตล์ดนตรีแล้วก็ทางของเพลงอะไรเงี้ยครับก็จะร้องแบบเย็นๆลมๆเพราะฉะนั้นเรื่องที่พูดถึงมันก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกผมรู้สึกว่าลายกีตาร์เพลงนี้มันเป็นลายกีตาร์ที่มีกลิ่นลายเซนที่คนมักจะพูดว่าแบบเฮ้ยนี่ซัมเมอร์ชีนหรือเปล่าผมว่าอันเนี้ยเพลงนี้ตอบโจทย์เรื่องนั้นเหมือนกันเวลาคนได้ยินแล้วก็ริฟกีตาร์ของพี่วิทย์เนี่ยมันคือเสน่ห์ของความเป็นผู้ชายที่แบบความโรแมนติกของพี่วิทย์คือริฟกีตาร์เพลงนี้ผมบอกได้เลยไม่ใช่เคลิ้มไม่ใช่อะไรนะแบงคอกเนี่ยโรแมนติกของพี่เฟิร์สกับพี่วิทย์เลยผมไม่ค่อยได้ไปเกี่ยวเท่าไหร่ Free like a hummingbird, care like a mother does. Free like a hummingbird, she'll show you how to love. Rise above. Hummingbird กับโลกสมมุตินี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่10 ปีแล้วที่เป็นเดโมHummingbird ผมมั่นใจว่าเฟิร์สต้องพูดตรงกับผมมาเห็นภาพตรงกันวันที่นั่งอยู่ที่คอนโดผมเล็กๆแล้วก็เคาะตะเกียบเคาะปากกาด้วยกันอะไรเงี้ยครับจะชอบเริ่มงานกันแบบเที่ยงคืนแล้วไปเสร็จตอนตี 5หรืออะไรเงี้ยแล้วผมกับแก๊กเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดก็จะมีสิ่งที่ฝังมาตั้งแต่เด็กๆก็คือเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงนั่นเสียงแมลงเสียงต้นไม้เสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเอาต้นทุนของตัวเองเอามาใส่ในงานด้วยก็คือเราอยากให้คนที่ฟังเพลงนี้ได้ฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาติเราไม่ค่อยตีคอร์ดอย่างนี้กับเพลงแบบซิมซอฟแมชชีนนะก็สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองว่าแบบเพลงนี้มันเป็นเพลงประเภทไหนยังไงอาจจะแบบมีอะไรที่มันความซับซ้อนหรือบางอย่างมันอาจจะน้อยด้วยแต่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆที่แบบไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ไม่คิดว่าตัวเองจะทำด้วยซ้ำTomorrowland กับเรามาอย่างสันติก็เพลงนี้ก็จะเป็นมิติที่ตอบสนองวงเองในฐานะคนที่ทำเนื้อเพลงอะไรเงี้ยครับก็คือเพลงนี้ก็คือเหมือนเป็นเพลงที่สรุปตัวตนของความเป็น slot machine ในมุมของผมว่าด้วยความที่เราอยากสร้างให้วงนี้มันเป็นคาแรคเตอร์แบบ timeless เป็นมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมชอบที่จะได้ยินเสียงเฟิร์สในอีกแบบหนึ่งเหมือนเฟิร์สอีกคาแรคเตอร์หนึ่งเหมือนเฟิร์สอีกคนหนึ่งมันเหมือนเวลาเราได้เปิดเพลงนี้แล้วแบบมีคนมาบอกว่าใครร้องเฟิร์สหรออะไรเงี้ยคือคนมักจะไม่รู้สึกถึงมันแต่ว่าผมว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ซอมแมชชีนได้ทดลองสิ่งใหม่ๆเหมือนกันไม่รู้นะผมรู้สึกเพลงนี้ผมรู้สึกญี่ปุ่นมีความเป็นญี่ปุ่นในเพลงสูงอยากให้เป็นญี่ปุ่นแต่ก็พอออกมารวมๆแล้วมันก็เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันแกนสุดเลย G.O.D อันนี้เป็นเพลงที่มาจาก2เพลงรวมกันนะครับเพลงนี้ก็คือ Group of Death จริงๆเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่ซาวด์กีตาร์ใช้เวลาหานานมากๆทั้งลายลิฟตรงหัวแล้วก็มันจะมีเสียงอีกอันนึงที่มันเป็นตรงกลางเพลงที่เป็นฮาร์โมนิกนะคือทำทุกอย่างเพื่อได้มันมาหลายชั่วโมงมากๆจูนเสียงนู่นนี่นั่นนั่นคือเพลงนี้ก็จะมีไอเดียของแก๊ก
เข้ามาผสมด้วยเพราะว่าเขาค่อนข้างชัดเจน อันนี้ไอเดียแก๊กนะ ว่าเปรียบกับมนุษย์โลกเนี่ยก็คือเป็น group of death ก็คือทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ก็เหมือนกับก้อนเนื้อก็คือ meat เป็นก้อนเนื้อ คุณไม่รู้ว่าคุณตายเมื่อไหร่แต่คุณรู้ว่าคุณตายแน่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไม่รู้แน่นอนเนี่ยว่ามันมากหรือน้อยไม่เท่ากันเนี่ยคุณสร้างบางอย่างให้ชีวิตคุณมีคุณค่า ให้คุณมีค่ามากกว่าเป็นก้อนเนื้อ ถ้าฟังเผินๆจะไม่รู้เลยว่ามันคือสล็อตแมชชีนแต่มันถูกครีเอทขึ้นมาโดยสล็อตแมชชีน True นี่เป็นเพลงที่ผมตั้งใจจะเขียนให้แฟนผมเองนะครับ ซึ่งผมได้ยินเพลงนี้ผมรู้สึกมันเป็นเพลงที่ประกอบอยู่ในซีรีส์หนังโรแมนติกได้เลย True ผมก็ชอบเพลงนี้นะผมว่ามันมีความฮิปปี้ดีรู้สึกว่าแบบอยากทำไทยมากเลยน่าจะทำอะไรเงี้ยกลับไปทำทันไหม Siren Song เพลงนี้จะเป็นแทร็กสุดท้ายในอัลบั้มด้วย ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงทดลองอีกเพลงหนึ่ง ก็เป็นงานทดลองสุดยอดพิมหากาพย์ของผมเหมือนกันอย่างที่บอกว่าผมเอาคอนเซปต์ตั้งก็คือเอาทุกอันที่เป็นเทคแรกครั้งแรกแล้วไม่ใช่คิดเยอะด้วยเทคแรกคือหยิบเบสได้เล่นเลยซาวกองก็จิ้มคอมเอามันขึ้นพรีเซตนี้มาก็ใส่อันนี้ไปเลย คือตอนที่ผมฟังครั้งแรกผมว่ามันเหมาะกับ Blackpink หรือ Billie Eilish มากกว่า ผมเห็นเป็นแบบ pop star แล้วก็ร้องแล้วก็เต้นไปกับเพลงนี้ แต่เพลงนี้มันดันถูกครีเอทด้วยเรา ซึ่งเป็นวงร็อกอะไรเงี้ยครับ เพลงนี้มันเหมือนอารมณ์มันบางทีมันเหมือนจะแบบหยุดมันจะอะไรมันไม่ได้ต่อเนื่องเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแอบยากเหมือนกันแต่ไอเพลงนี้จุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละเราได้แล้วทำมันได้แล้วคือจุดที่มีเสียงกีตาร์ที่เป็นลายฟังนะซึ่งผมรู้สึกว่าตอนที่คิดเนี่ยจำได้ว่าคิดตอนอยู่ในห้องนอนที่คาม่าคือไม่ได้คิดในสตูคิดตอนที่แบบก็เลิกงานก็กลับไปนั่งซ้อมกีตาร์อยากเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็เจอเสียงนี้แล้วแบบเท่ดีนี่คือคิดตั้งแต่ตอนอยู่ในห้องนอนเลยว่านี่แหละอันนี้แหละใช่มันได้มันเหมาะกับเพลงนี้และทุกคนจะชอบมัน silently as all the people carry